เมื่อภาพอดีตตามหลอกหลอนเขาจะยอมเปิดใจให้เธอหรือเปล่าและใครกันแน่คือฆาตกรตัวจริงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ทอล์กเทซี่กับคลิปตอนที่3ของโคยวายามิมาติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นไปพร้อมกันเลยค่ะเช้าวันใหม่ฮิโรกิตื่นขึ้นมาเห็นมาโกโตะนอนหลับข้างๆเขาเผลอยิ้มบางๆออกมาก่อนจะเอื้อมมือลูบหัวเธอเบาๆแบบที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวแต่พอหันไปมองกระจกเขาเห็นเงาสะท้อนเป็นตัวเองเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดแดงฉานหัวใจฮิโรกิเต้นแรงเขารีบก้มมองตัวเองอีกทีแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยความทรงจำเลวร้ายในอดีตยังคงกัดกินเขาไม่เลิกทันทีที่มาโกโตะเริ่มจะตื่นลืมตาขึ้นมาเธอกลับไม่เห็นฮิโรกิอยู่ข้างๆแล้วตัดมาที่อีกมุมหนึ่งของห้องฮิโรกิค่อยๆยกกล่องเหล็กเก่าออกมาพลางเปิดฝาด้วยท่าทีระมัดระวังภายในนั้นมีป้ายชื่อสมัยประถมของเขาด้านหลังซ่อนกลีบดอกซากุระ3 กลีบที่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีราวกับสมบัติล้ำค่าที่ไม่อาจปล่อยทิ้งไปได้ไม่นานเสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้นข้อความจากมาโกโตะปรากฏบนหน้าจอโทรศัพท์แต่ฮิโรกิกลับไม่ตอบเขาเคียงจ้องมองกลีบดอกซากุระในมืออย่างเงียบงันราวกับถูกดึงกลับไปสู่อดีตท้ายที่สุดเขาวางป้ายชื่อไว้ข้างโทรศัพท์ก่อนจะหันหลังเดินออกไปจากห้องอย่างเงียบงันมาโกโตะส่งข้อความไปถามฮิโรกิว่าทำไมถึงรีบกลับไปโดยไม่บอกล่วงหน้าแต่ก็ไม่มีคำตอบกลับมาสักทีเวลาผ่านไปเธอยิ่งรู้สึกกระวนกระวายมากขึ้นจนกระทั่งมีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นฮิโรกิตอบกลับมาสั้นๆว่ามีเรื่องด่วนที่ต้องจัดการไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมไม่มีคำปลอบใจใดๆมาโกโตะได้แค่กอดโทรศัพท์ไว้และนอนพลิกตัวด้วยความหงุดหงิดปล่อยให้เช้าวันนั้นผ่านไปอย่างค้างคาใจวันถัดมาโกโตะออกไปทำงานหาข่าวตามปกติระหว่างนั้นเธอบังเอิญเจอฮิโรกิเขากำลังสนทนากับนักข่าวจากสำนักอื่นอยู่ทันทีที่เขาเห็นเธอฮิโรกิเดินออกมาจากกลุ่มคนแล้วตรงเข้าหาเธอท่าทางของเขายังคงสงบเหมือนเดิมเขาเล่าเรื่องพยานจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครให้ปากคำเพิ่มเติมตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วแต่ไม่พบอะไรใหม่ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกมาโกโตะไม่ตอบอะไรเธอเพียงเงียบและจ้องหน้าฮิโรกิอยู่นานจนเขาเริ่มสงสัยแต่สิ่งที่หลุดออกมาจากปากเธอกลับเป็นประโยคสั้นๆว่าทุกอย่างมันดูธรรมดาเกินไปเหมือนไม่มีอะไรพิเศษเลยฮิโรกิได้ยินก็ยิ้มบางๆเหมือนจะย้อนถามกลับแต่ยังไม่ทันที่มาโกโตะจะอธิบายต่อสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบอยู่หลังเสาใกล้ๆนั้นเด็กคนนั้นเหมือนรู้ตัวว่าถูกจับได้จึงรีบหันหลังเดินหนีแต่มาโกโตะไม่รอช้าเธอวิ่งตามไปจนทันเด็กชายหันกลับมามองด้วยแววตาหวาดๆก่อนเอ่ยเสียงสั่นว่าเขาเห็นฆาตกรในคืนนั้นมาโกโตะถึงกับนิ่งอึ้งแต่เด็กชายอย่างเล่าต่อคืนวันเกิดเหตุเขาแอบออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วบังเอิญเห็นผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อกันฝนสีดำท่าทางน่ากลัวและที่สำคัญรูปร่างและส่วนสูงเหมือนกับฮิโรกิไม่มีผิดท้ายที่สุดเธอตัดสินใจใช้คำสัมภาษณ์นี้เป็นหลักฐานสำคัญเพื่อออกอากาศอีกด้านหนึ่งโคมิเนะกับโอวาดะกำลังยืนรอฮิโรกิอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ทันทีที่เขาโผล่มาทั้งคู่ก็รีบยิงคำถามใส่ทันทีเกี่ยวกับคลิปจากกล้องหน้ารถตู้ของร้านทำความสะอาดที่ฮิโรกิเคยไปขอดูไว้ซึ่งควรจะยังมีไฟล์เก็บอยู่แต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้บรรยากาศหนักอึ้งฮิโรกิพูดเสียงยียวนว่าเขาจำไม่ได้เพราะช่วงนั้นสัมภาษณ์ผู้คนไว้หลายคนมากโคมิเนะสวนกลับทันทีว่าหลังจากที่ฮิโรกิขอดูคลิปนั้นไฟล์ทั้งหมดกลับหายไปไร้ร่องรอยฮิโรกิทำท่าตกใจพยายามทำไม่รู้ไม่ชี้แต่กลับพูดเหน็บโคมิเนะด้วยน้ำเสียงกดดันว่าของที่ไม่ได้อยู่ในมือกลับดูมีค่ามากขึ้นและยิ่งทำให้คนอยากได้มากกว่าเดิมสิ้นคำพูดนั้นเขารีบเดินเลี่ยงออกไปทันทีโดยไม่สนใจทั้งโคมิเนะและโอวาดะแม้แต่น้อยท่าทีเช่นนี้ยิ่งทำให้ทั้งสองมั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาจากกล้องที่หายไปนั้นฮิโรกิเป็นคนทำลายทิ้งแล้วจริงๆหรือกำลังซ่อนมันเอาไว้กันแน่
คืนนั้นฮิโรกินั่งอยู่ในห้องเพียงลำพังขณะที่ข่าวของมาโกโตะกำลังออกอากาศเขาจับตาดูเนื้อข่าวอย่างตั้งใจแต่สายตาก็ไม่วางจากไฟล์วิดีโอที่อยู่กับเขาคลิปจากรถตู้วันที่ 4 เดือน 4ทันทีที่ภาพปรากฏขึ้นเป็นชายสวมเสื้อกันฝนสีดำก้าวเดินสวนทางกับรถที่กำลังบันทึกภาพฮิโรกิชะงักมือรีบกดหยุดภาพในเสี้ยววินาทีและสิ่งที่เห็นใต้ชุดกันฝนไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นตัวเขาเองหลังจากไปตรวจสุขภาพมาโกโตะนัดเจอกับอาโออิทั้งสองนั่งกินข้าวด้วยกันในระหว่างมื้ออาโออิถามขึ้นว่าหลังเหตุการณ์คืนนั้นเป็นยังไงบ้างมาโกโตะถอนหายใจแล้วตอบว่าทุกอย่างเหมือนปกติไม่มีใครพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยพร้อมเสริมเบาๆว่าบางทีสิ่งที่เธอเห็นอาจเป็นแค่จินตนาการเพราะการตื่นขึ้นมาแล้วใครสักคนหายไปมันคลาสสิกเกินไปอาโออิถามต่อว่าแล้วเธอรู้เรื่องส่วนตัวของเขาบ้างไหมมาโกโตะตอบเพียงว่าเรื่องของเขาเธอไม่รู้อะไรเลยจริงๆหลังจากนั้นมาโกโตะกลับไปที่สถานีและนั่งประชุมกับทีมข่าวหัวข้อหลักคือคดีดวงตาโฮรัสคิโนชิตะเล่าว่าหลายคนยังไม่รู้จักคดีนี้แม้แต่อิซึกิคนส่งอาหารก็ไม่เคยได้ยินชื่อขณะที่ทีมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมาโกโตะจ้องรูปดวงตาโฮรัสและแผนที่ของแต่ละเมืองที่เกิดคดีอย่างละเอียดจนในที่สุดเธออดดีใจไม่ได้เพราะบางสิ่งที่พบอาจเป็นกุญแจสำคัญของคดีก่อนเริ่มอธิบายเธอไล่เรียงเหตุการณ์ทีละจุด1 มกราคมเกิดเหตุที่เมืองโคกานิอิ2 กุมภาพันธ์เกิดเหตุที่เขตคิตะ3 มีนาคมเกิดเหตุที่เขตโคโต4 เมษายนเกิดเหตุที่เขตมินาโตะเธอค่อยๆลากจุดแต่ละจุดบนแผนที่จนเห็นว่าเส้นเหล่านั้นรวมกันเป็นรูปดวงตาอย่างชัดเจนนี่คือเบาะแสสำคัญที่อาจคลี่คลายคดีทั้งหมดทันใดนั้นหัวหน้าโนดะถามขึ้นด้วยความทึ่งแล้วเหตุการณ์ที่5ล่ะมาโกโตะรีบลากเส้นต่อบนแผนที่ทันทีและพบว่าจุดตัดทั้งหมดนำไปสู่ย่านอุชิโกเมะยานากิโจคิโนชิตะถึงกับแซวขึ้นนี่เพราะคบกับชิทาราฮิโรกิหรือเปล่าถึงคิดเรื่องนี้ออกทุกคนชะงักไปทันทีแต่มาโกโตะรีบปฏิเสธด้วยสีหน้าจริงจังก่อนบรรยากาศจะตึงเครียดไปมากขึ้นหัวหน้าโนดะจึงตัดบทสั่งให้แยกย้ายไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและเก็บข้อมูลผู้ต้องสงสัยอย่างละเอียดมาโกโตะรีบลงพื้นที่ย่านอุชิโกเมะโจทันทีที่ได้รับข้อมูลเธอเดินตรวจสอบบ้านทีละหลังไล่คัดออกไปเรื่อยๆว่าบ้านไหนไม่น่าจะเกี่ยวข้องแต่แล้วระหว่างที่กำลังสำรวจอยู่นั้นเธอกลับบังเอิญเจอกับฮิโรกิอีกครั้งเขายังคงมีท่าทีเย็นชาไม่ต่างจากเดิมทั้งคู่เริ่มต้นพูดคุยกันและต่างก็พบว่าเป้าหมายเดียวกันของพวกเขาคือการทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งที่ 5ฮิโรกิจึงขอดูข้อมูลที่มาโกโตะเก็บมาได้พร้อมทั้งบอกข้อมูลที่เขามีเช่นกันแต่ระหว่างนั้นมาโกโตะแม้จะตั้งใจฟังทว่าสายตาของเธอกลับแอบมองฮิโรกิอยู่ตลอดโดยไม่อาจห้ามใจได้เลยก่อนที่บรรยากาศตรงนั้นจะพัฒนาไปไกลกว่านี้กลับถูกขัดจังหวะทันทีคิโนชิตะเพื่อนร่วมงานของมาโกโตะโผล่มาอย่างพอดิบพอดีเธอจึงแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกันทันทีที่คิโนชิตะได้ยินชื่อฮิโรกิแววตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยความตื่นเต้นเหมือนกับคนที่เพิ่งเจอไอดอลที่เฝ้ารอมานานก่อนจะรีบขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในทันทีทั้ง3คนนั่งทานข้าวด้วยกันคิโนชิตะสังเกตว่ามาโกโตะและฮิโรกิอยู่ด้วยกันบ่อยจึงถามตรงๆว่าทั้งคู่กำลังคบกันอยู่หรือเปล่าแต่มาโกโตะเรียบปฏิเสธทันทีไม่นานอาโออิเข้ามาร่วมโต๊ะเธอเหมือนจะรู้สถานการณ์จึงถามฮิโรกิเกี่ยวกับอดีตการทำงานประสบการณ์ถิ่นกำเนิดครอบครัวและอายุแต่เขาตอบเพียงว่าเป็นความลับมาโกโตะที่ได้ยินแบบนั้นรู้สึกน้อยใจพูดประชดฮิโรกิว่าจะไม่ยอมบอกอะไรเลยใช่ไหมฮิโรกิมองมาโกโตะด้วยสายตาที่เข้าใจเหมือนรับรู้ความน้อยใจของเธอก่อนจะตอบทันทีว่าเขาเกิดที่โตเกียวอายุ30 ปียังไม่มีครอบครัวและต้องการหาเงินเร็วๆจึงลาออกจากมหาวิทยาลัยจากนั้นเขาถามกลับมาโกโตะด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าแล้วมีอะไรอยากถามอีกไหมบนโต๊ะเกิดความเงียบชั่วครู่จนเสียงโทรศัพท์ของอาโออิดังขึ้นเธอบอกว่าได้นัดโคมิเนะมาร่วมด้วย
เมื่อทุกคนเผชิญหน้ากับโคมิเนะเขาถามตรงๆว่าระหว่างมาโกโตะกับฮิโรกิเป็นอะไรกันมาโกโตะตอบเพียงสั้นๆว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเพราะจำเป็นต้องแลกข้อมูลข่าวกันมาโกโตะถามโคมิเนะว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับคนร้ายหรือยังแต่โคมิเนะตอบเพียงสั้นๆว่าบอกไม่ได้ฮิโรกิแอบเหน็บเล็กน้อยว่าที่ไม่บอกก็เพราะยังไม่มีความคืบหน้าเท่านั้นโคมิเนะตอบกลับด้วยความมั่นใจว่าก็ดีกว่าพวกที่อ้างตัวเป็นนักข่าวแต่กลับปกปิดเรื่องสำคัญและเขายังบอกอีกว่าเป็นเพื่อนกับมาโกโตะมา15 ปีแล้วไม่ใช่แค่คนรู้จักพันเรื่องงานเหมือนใครบางคนคำพูดนั้นทำให้ฮิโรกิเริ่มสนใจเรื่องราวในอดีตของมาโกโตะอาโออิจึงเล่าต่อว่ามาโกโตะเคยเป็นนักแบดมินตันต้องฝึกสมาธิและสายตาโดยการจับแมลงที่บินอยู่ด้วยมือเปล่าฮิโรกิเลยถามถึงเรื่องการจับกลีบดอกซากุระของเธอแต่กลับพบว่าจริงๆแล้วมาโกโตะคิดวิธีนั้นขึ้นมาเองทั้งหมดไม่ได้มีความเชื่ออะไรทั้งนั้นและคำตอบของเธอทำให้ฮิโรกิต้องชะงักระหว่างเดินกลับมามาโกโตะขอโทษฮิโรกิที่ลากเขามาด้วยแต่เขากลับตอบเพียงว่าไม่เป็นไรความเงียบปกคลุมระหว่างทั้งคู่แม้จะมีการสัมผัสกันบ้างแต่ไม่มีใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขายังคงอยู่เหมือนเดิมจู่ๆอิซึกิก็เข้ามาทักทั้งคู่พร้อมบอกว่าคุ้นหน้าฮิโรกิแต่เขากลับจำไม่ได้ว่าเคยเจอกันที่ไหนจากนั้นยูซึกิก็แยกตัวไปฮิโรกิเองก็ขอแยกตัวไปอีกทางทำให้มาโกโตะยืนนิ่งมองตามด้วยความผิดหวังระหว่างทางเดินกลับมาเธอไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองเธออยู่จากที่ไกลๆทางด้านโอวาดะได้นัดพบกับโนดะเมื่อทั้งคู่เจอกันโนดะก็หยิบเอกสารชุดหนึ่งส่งให้กับโอวาดะเปิดดูอย่างตั้งใจและพบว่าเป็นรายงานข่าวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนานแล้วแต่สิ่งที่ทำให้เขาถึงกับชะงักก็คือบรรทัดที่ระบุว่าคนแรกที่พบศพคือลูกชายของเหยื่อเองมาโกโตะที่ลงพื้นที่ยังคงพยายามเตือนผู้คนที่เดินผ่านไปมาให้คอยระมัดระวังตัวจากฆาตกรในคดีฮอรัสที่ยังไม่ถูกจับกุมระหว่างนั้นเธอได้พูดคุยกับฮิโรกิเธอเชื่อว่าคนร้ายอาจจะเป็นพวกที่หมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบและถ้าวันหนึ่งความสมบูรณ์แบบนั้นถูกทำลายลงเขาอาจจะเลิกก่อเหตุไปเองก็ได้แต่สำหรับฮิโรกิแล้วเขากลับไม่เห็นด้วยเขามั่นใจว่าต่อให้พยายามอย่างไรฆาตกรก็ต้องก่อเหตุขึ้นอีกอย่างแน่นอนขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพร้อมกับถามว่าพวกเขาเป็นนักข่าวหรือเปล่าชายคนนั้นอ้างว่าตัวเองมีคลิปของผู้ต้องสงสัยที่แอบถ่ายเอาไว้แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องมีค่าแลกเปลี่ยนเสียก่อนมาโกโตะปฏิเสธทันทีเพราะมองว่ามันผิดกฎและไม่ควรทำแต่ฮิโรกิกลับคิดต่างออกไปเขาตอบตกลงและยืนยันว่าจะเป็นคนจ่ายเองเพื่อให้ได้คลิปนั้นมาแล้วเดินตามชายคนนั้นเข้าไปยังอีกมุมหนึ่งไม่นานนักฮิโรกิก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เขาทำให้มาโกโตะรู้สึกไม่สบายใจเขาเตือนเขาทันทีว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดแต่ฮิโรกิกลับสวนกลับว่ากฎเหล่านั้นเป็นของบริษัทเธอไม่ใช่ของเขาสำหรับวงการนิตยสารแล้วอะไรที่สามารถใช้ได้ก็ต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์หรือเงินมันก็ไม่ต่างกันมาโกโตะถึงกับผิดหวังในตัวเขาและพูดออกมาว่าเธอคิดว่าเขาจะจริงจังกับเรื่องนี้มากกว่านี้แต่สิ่งที่ได้ยินกลับตรงกันข้ามฮิโรกิยืนยันหนักแน่นว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่ความถูกต้องเสมอไปแต่คือสิ่งที่ได้มาแล้วแก้ปัญหาได้ต่างหากและเขาก็ไม่สนใจว่ามันจะได้มาด้วยวิธีไหนฮิโรกิมองมาโกโตะก่อนจะพูดออกมาตรงๆว่าจริงๆแล้วมาโกโตะเองก็ใช้วิธีการนั้นเหมือนกันเธอทำหน้าสงสัยทันทีจนเขาพูดต่อว่าเพราะเธอเป็นผู้หญิงไงแค่ยิ้มหน่อยก็สามารถขออะไรจากใครก็ได้แล้วมาโกโตะรีบปฏิเสธทันทีว่าเธอไม่เคยทำแบบนั้นแต่ฮิโรกิก็ยังย้ำต่อว่าไม่ว่าใครก็ตามต่างก็ทำสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอเพื่อทำให้ใครสักคนชอบเพื่อหาทางเอาตัวรอดและมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยคำพูดนั้นทำให้มาโกโตะสะเทือนใจเธอถามกลับไปว่าแล้วการที่ปฏิบัติต่อใครสักคนโดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่จริงๆเหรอฮิโรกิหันมามองหน้าก่อนจะตอบชัดเจนว่าใช่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยประโยคสั้นๆแต่ตรงไปตรงมานั้นกลับทำให้มาโกโตะเจ็บปวดอย่างมากเธอไม่พูดอะไรต่อและเลือกเดินจากเขาไปปล่อยให้ฮิโรกิยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเพียงลำพัง
เมื่อมาโกโตะกลับถึงออฟฟิศเธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ซากิหัวหน้าของเธอฟังซากิเองก็ยอมรับว่าตัวเองก็เคยทำเหมือนกันและมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยสิ่งสำคัญอยู่ที่เจตนาของการทำมากกว่าคำพูดของซากิทำให้มาโกโตะเริ่มเข้าใจขึ้นมาบ้างในขณะเดียวกันฮิโรกิที่ยังยืนอยู่ที่เดิมกำลังเปิดอ่านข้อความของมาโกโตะเขาลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่มือจะเลื่อนไปที่ปุ่มบล็อกแต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจยกเลิกความตั้งใจนั้นไปอิสกิเอาข้าวกล่องมาส่งให้โคมิเนะที่สถานีตำรวจแต่ในจังหวะที่โคมิเนะยืนกดน้ำจากตู้กดน้ำอัตโนมัติอิสกิก็เหมือนนึกอะไรบางอย่างออกเขาเคยเห็นฮิโรกิยืนจ้องตู้กดน้ำในท่าทางแบบเดียวกันอิสกิเลยเริ่มเล่าให้โคมิเนะฟังบอกว่าฮิโรกิเป็นคนค่อนข้างแปลกๆก่อนจะถามตรงๆเลยว่าความจริงแล้วมาโกโตะกับฮิโรกิคบกันอยู่หรือเปล่าโคมิเนะรีบปฏิเสธทันทีบอกว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรอิสกิก็ยังยืนยันหนักแน่นเขาบอกว่าเขาเห็นกับตาตัวเองว่าทั้งคู่จับมือกันแบบนี้มันจะเป็นแค่เพื่อนธรรมดาได้ยังไงคำพูดนั้นทำให้โคมิเนะถึงกับของขึ้นโมโหสุดขีดทันทีไม่นานโอบาดะเดินเข้ามาพร้อมเอกสารสำคัญเธอเล่าว่าฮิโรกิอาจเกี่ยวข้องกับคดีนี้เพราะมีคดีฆาตกรรมในอดีตที่เกิดขึ้นกับแม่ของเขาลักษณะการฆ่าคล้ายกับคดีฮอรัสเพียงแต่ศพไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ส่วนผู้ต้องหาในตอนนั้นคือพ่อของฮิโรกิถูกจำคุก10 ปีและเพิ่งพ้นโทษมาเดือนธันวาคมปีที่แล้วคดีฮอรัสเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่กี่วันทำให้ตำรวจต้องเร่งตามหาพ่อของเขาโอวาดะยังบอกอีกว่าผู้ต้องสงสัยคนแรกคือฮิโรกิเองขณะเดียวกันฮิโรกิก็กำลังนั่งดูคลิปวิดีโอที่เพิ่งได้มาในภาพนั้นเป็นเสียงของชายคนหนึ่งที่กำลังบรรยายด้วยน้ำเสียงตื่นว่าเขาเจอชายสวมชุดกันฝนสีดำกำลังเดินวนเวียนอยู่แถวนั้นฮิโรกิรีบกดหยุดทันทีภาพบนหน้าจอค้างนิ่งอยู่ตรงใบหน้าที่ถูกบดบังด้วยเงามืดเขาจ้องมันอยู่นานแววตาเย็นเฉียบและในเสี้ยววินาทีนั้นเหมือนเขาจะรู้ทันทีว่าชายปริศนาคนนั้นคือใครด้านมาโกโตหลังจากเธอรีบทำใบปลิวเพื่อเตือนผู้คนให้ระวังตัวจนเสร็จอยู่ๆก็มีสายจากโคมิเนะโทรเข้ามาไม่นานเขาก็มาปรากฏตัวถึงที่บริษัทของเธอและเอ่ยถามอย่างตรงไปตรงมาความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฮิโรกิเป็นแบบไหนถ้าคบกันอยู่เขาแนะนำให้เลิกทันทีเพราะผู้ชายคนนั้นเป็นคนอันตรายคำพูดนั้นทำให้มาโกโตะถึงกับชะงักไปเธอรีบถามกลับว่าอันตรายยังไงแต่โคมิเนะกลับตอบเพียงสั้นๆว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้มาโกโตะเลยพยายามเปลี่ยนบรรยากาศให้ไม่ตึงเกินไปด้วยการหยอกว่าหรือว่าเขากำลังจะบอกว่าฮิโรกิคือฆาตกรฮอรัสแต่โคมิเนะกลับเงียบไปแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าการที่เขามาถึงที่นี่คงไม่คิดว่าเขามาเพื่อล้อเล่นใช่ไหมสิ่งที่ได้ยินทำให้มาโกโตะพูดไม่ออกเธอย้ำกับตัวเองว่าเรื่องแบบนั้นไม่มีทางเป็นไปได้มาโกโตะตั้งใจแจกใบปลิวเพื่อเตือนให้ผู้คนในย่านนั้นระมัดระวังตัวมากขึ้นระหว่างนั้นเธอพยายามส่งข้อความหาฮิโรกิเธออยากคุยกับเขาอย่างจริงจังแต่ทันทีที่ฮิโรกิเห็นเธออยู่ตรงนั้นเขากลับเลือกที่จะหลบหน้าและพิมพ์เพียงข้อความสั้นๆบอกเธอว่าวันนี้ไม่ว่างเพราะมีสัมภาษณ์ข้อความสั้นๆนั้นทำให้มาโกโตะผิดหวังอย่างหนักและนั่นก็เป็นจุดที่เธอตัดสินใจในใจแล้วว่าจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้ระหว่างที่ฮิโรกิแอบมองมาโกโตะอยู่ไกลๆเขาสังเกตเห็นชายปริศนาสวมฮู้ดสีดำเดินตามมาโกโตะมาตลอดอย่างไม่คลาดสายตาจนกระทั่งขากลับมาโกโตะที่เดินไปโดยไม่ได้เอะใจอะไรชายปริศนาคนนั้นก็รีบคว้ามีดออกมาก่อนจะพุ่งเข้าหาเธอทันทีแต่โชคดีฮิโรกิที่แอบตามอยู่โผล่มาขัดขวางได้ทันเวลาเขาผลักชายคนนั้นเข้าไปในตรอกเล็กๆและพยายามแย่งมีดจากมือจนในที่สุดก็สามารถคว้าอาวุธมาได้ฮิโรกิจับตัวชายคนนั้นก่อนถามด้วยน้ำเสียงเข้มว่าเขาเป็นใครและต้องการอะไรจากมาโกโตะแล้วจึงกระชากหมวกฮู้ดออกเผยให้เห็นใบหน้าของชายแปลกหน้าและในจังหวะนั้นเองชายคนนั้นกลับพูดออกมาราวกับรู้จักฮิโรกิเป็นอย่างดีว่าก็เพราะเขานั่นแหละถึงได้เป็นแบบนี้ฮิโรกิชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะข่มขู่กลับอย่างเด็ดขาดเตือนว่าถ้าชายคนนั้นยังคิดจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้อีกครั้งเขาจะเป็นคนฆ่าชายคนนั้นด้วยมือของตัวเอง
คำพูดหนักแน่นนั้นทำให้ชายปริศนาถึงกับหน้าถอดสีแล้วรีบวิ่งหนีไปทันทีฮิโรกิยืนหอบเล็กน้อยมองตามชายคนนั้นที่หายลับไปก่อนเงยหน้าขึ้นไปมองกล้องวงจรปิดด้านบนแล้วหันกลับมาที่มาโกโตะซึ่งยังปลอดภัยดีเขาถอนหายใจออกมาอย่างโล่งใจราวกับยกภูเขาออกจากอกเช้าวันถัดมามาโกโตะกลับไปยังย่านเดิมเพื่อแจกใบปลิวเหมือนเช่นเคยและบังเอิญเจอชายคนเดิมที่เคยเป็นคนถ่ายคลิปให้เมื่อคราวก่อนชายคนนั้นอดถามไม่ได้ว่าทำไมคนที่ทำงานสื่อถึงต้องมาลงแรงทำอะไรแบบนี้ด้วยตัวเองมาโกโตะตอบเพียงสั้นๆว่าเพราะนี่คือสิ่งที่เธออยากทำถ้ามันสามารถช่วยไม่ให้เกิดคดีขึ้นได้ชายคนนั้นยิ้มมุมปากก่อนจะบอกว่าเธอช่างเป็นอย่างที่ฮิโรกิเคยพูดไว้ไม่มีผิดเขาเล่าต่อว่าสำหรับผู้ชายคนนั้นแล้วเขาบอกว่าไม่ว่าใครจะคิดยังไงหรือจะทำเรื่องอันตรายแค่ไหนก็ตามหากสามารถช่วยจับตัวคนร้ายได้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขอแค่ไม่ให้มีความเสียหายเพิ่มขึ้นก็พอเขาเป็นคนจริงจังมากในการแก้คดีถึงขั้นพร้อมจะละเมิดกฎเพื่อทำให้ความจริงกระจ่างซึ่งต่างจากเธอที่จริงจังกับงานเช่นกันและเลือกวิธีที่ต่างออกไปเขายอมรับว่าไม่สามารถทำแบบมาโกโตะได้และเชื่อว่าคนที่จะหยุดคนร้ายได้จริงๆก็คือเธอนี่แหละคำพูดนั้นทำให้มาโกโตะเหมือนเริ่มเข้าใจสิ่งที่อยู่ในใจของฮิโรกิมากขึ้นเธอรีบกดโทรศัพท์หาฮิโรกิแต่เขากลับไม่ยอมรับสายจนกระทั่งเสียงเรียกชื่อจากด้านบนดังขึ้นฮิโรกิหันไปตามเสียงและพบว่าเป็นมาโกโตะที่กำลังยิ้มกว้างพร้อมกับวิ่งตรงมาหาเขาเธอหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมบอกว่าเธอได้วิดีโอนั้นมาแล้วก่อนจะยื่นเงินที่เขาจ่ายไปวันนั้นคืนมาโกโตะตำหนิเขาด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าฮิโรกิเป็นคนเข้าใจยากเกินไปบางครั้งก็ทำตัวเย็นชาบางครั้งก็ดูอ่อนโยนแบบนี้มันเหมือนผู้ชายเจ้าชู้ไม่มีผิดเธอพูดต่อว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามความรู้สึกที่เธอมีให้เขามันถอยกลับไปไม่ได้อีกแล้วฮิโรกิได้แต่ทำหน้างงเล็กน้อยก่อนที่มาโกโตะจะสารภาพออกมาตรงๆว่าเธอชอบเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเธอฝ่ายเดียวก็ไม่เป็นไรและไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องราวทั้งหมดของเขาก็ได้เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครเข้าใจใครได้ทั้งหมดอยู่แล้วและแม้เขาจะเป็นผู้ชายที่ดูหยาบๆและไม่น่าเชื่อถือแต่เธอก็ยังชอบเขาอยู่ดีพูดจบมาโกโตะยิ้มเล็กน้อยก่อนจะบอกลาเขาและหันหลังเดินจากไปแต่ทันใดนั้นฮิโรกิก็โผล่เข้ามากอดเธอจากด้านหลังไว้แน่นพร้อมเอ่ยเสียงแผ่วเบาว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นผู้ชายเจ้าชู้อย่างที่เธอว่าไปเสียแล้วมาโกโตะยิ้มกว้างพร้อมเอ่ยคำว่ารักอีกครั้งฮิโรกิไม่ตอบอะไรแต่ค่อยๆโน้มตัวกอดเธอแน่นขึ้นแล้วมอบจูบอย่างอ่อนโยนให้แทนคำพูดทั้งหมดขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งโนดะกำลังนัดพบกับชิทาระคันจิพ่อของฮิโรกิขณะที่ตำรวจก็เริ่มรื้อคดีเก่าและเริ่มเชื่อมโยงคดีของแม่ฮิโรกิในอดีตเข้ากับคดีฆาตกรรมดวงตาแห่งฮอรัสในปัจจุบันหลักฐานบางอย่างกำลังชี้ไปที่ฮิโรกิเพราะในวันเกิดเหตุมีคนพบว่าเสื้อของเขามีรอยเลือดแห้งติดอยู่และอาจเป็นไปได้ว่าพ่อของเขากำลังพยายามรับผิดแทนลูกชายและแล้วตอนที่3ก็จบลงไปพร้อมกับความรู้สึกที่เริ่มสั่นคลอนของทั้งสองคนความสัมพันธ์ของมาโกโตะและฮิโรกิจะเดินต่อไปได้หรือไม่และเมื่อเงามืดของคดีเริ่มหันกลับมาที่เขาชายหนุ่มผู้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยจะต้องเผชิญกับอะไรต่อไปติดตามเรื่องราวได้ใน Talk Tassie ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะ